ได้ไปบอกกันว่าไม่มาไม่มีใครมาให้เหม็นจริงๆว่ะคุณจะมาขายที่หลังไม่ต้องมาโบราณไม่ดีเลยที่หลังกินในเมืองเราในโรงตันเลยมีดีไม่เปิดไงเมื่อเช้าได้ชวนกินมีดีอ่ะดูก็ส่วนใหญ่แม่ก็ไม่เปิดเว้ยแม่ทำไงวะเนี่ย